2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีใหม่จีนปีใหม่เจ๊กพี่บวงไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องเหรอว่าเนี่ยพุธที่แล้วเนี่ยก็คือเป็นวันปีใหม่จีนเลยที่เราไม่ได้ไลฟ์กันเป็นวันขึ้นปีใหม่แฮปปี้นิวเยียร์กงสีฟ้าฉาย新年快乐ไม่รู้ผมไม่รู้ที่บ้านไม่มีพิธีกรรมเฮี้ยอะไรแล้วของพี่บวงไม่มีอะไรแล้วพ่อทุกผมก็ขายของปกติทุกวันเป็นวันอีโกธรรมดาก็ไม่รู้วันรู้คืนแล้ว ไม่มีผมก็นั่งเล่นเกมไม่มีไหว้อะไรเล็กน้อยไม่มีนะก็ชิวๆไปไม่มีแล้วพี่บวงไม่เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมารวมไม่เชิงมารวมแต่เขามาหาญาติผมจะมาหาพ่อผมที่บ้านเออเวลามีงานพวกเนี้ยมันก็แบบตรุษจีนน่ะมีเจอกันนิดหน่อยอืมแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็คือก็ต่างคนต่างมีชีวิตแล้วอย่างเงี้ยอืมมันก็เราก็เลยไม่ได้สืบสานตำนานจีนอืมแล้วยังจำตอนสมัยที่มันยังรวมกันครบๆได้ไหมจำได้ไม่ได้ไกลเกินไปเหรอยังมีความทรงจำอยู่ยังมีความทรงจำอยู่ก็ส่วนใหญ่ก็จะมารวมที่บ้านพี่บวงเมื่อก่อนเนี่ยจะแบบว่านั่งรถตู้ไปชลบุรีเออไม่รู้เป็นอะไรคือคนจีนที่แบบว่าเป็นแต้จิ๋วในกรุงเทพเนี่ยอืมไปฝังกันที่สุสานชลบุรีก็ที่ชลบุรีเนี่ยแล้วมันจะมีแต่นะสุสานแบบของจีนแต้จิ๋วแบบใหญ่ๆอ่ะอยู่หลายที่เลยเออใช่ปะพี่คือบิ๊กก็น่าจะเคยไปเปล่าวะบ้านมันพี่บิ๊กมันมีชลบุรีก็เป็นจุดหนึ่งแต่ว่าถึงจุดหนึ่งมันก็เต็มแล้วมันก็มีล้นไปลาดบุรีบ้างผมอ่ะมี2 ที่เลยก็เลยแล้วแต่ว่าคุณอยู่โซนไหนคือผมก็ไม่รู้ว่ามันทำไมมันต้องไปกันแบบนั้นอ่ะก็คือนั่งรถตู้กันไปแบบบางทีแบบไปกัน2 คันรถตู้อย่างเงี้ยเออแล้วเราเป็นเด็กเราก็ไม่รู้อะไรแล้วมันก็แบบแดดเปรี้ยงๆอ่ะนึกออกใช่ปะ เออ เดือนเดืแม่งร้อนอนกุมภาแม่งร้อนแล้วเขาก็ไปจุดเขาไปจุดประทัดกันปุ๊บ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 แล้วเขาก็ไหว้นิดๆหน่อยๆผมก็แบบแดดก็ร้อนแล้วผมเป็นคนแบบแพ้ธูปคือผมอะเกลียดเทศกาลจีนเพราะผมแพ้ธูปเออจุดธูปทีผมแบบน้ำตาแม่งไหลไม่หยุดเออเออมันก็เลยเหมือนว่ามันมีความทรงจำแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรสำหรับผมอะ เอก็แค่ไปไหว้บรรพบุรุษแล้วก็กลับมีแบบเป็นเนินเขาเล็กน้อยมีป้ายจีนชื่อจีนคือผมก็รู้สึกว่าแบบไหว้บรรพบุรุษจริงๆทำตอนนี้เลยก็ได้นะว่าพนมมือแล้วก็ระลึกถึงอะว่าแบบเขาทำดีอะไรให้เราบ้างแค่นั้นน่ะมันก็ได้แล้วอะก็ใช่มันไม่จำเป็นต้องไปถึงสถานที่ไงสำหรับใช่ผมอะสมัยก่อนเขามันเป็นเรื่องของจิตใจมันเป็นเออเรื่องของความผูกพันของความรู้สึกนะก็พอเข้าใจแต่ผมได้ผมเข้าใจว่ามันเป็นกุศโลบายที่จะทำให้แบบว่าลูกๆหลานๆเขามาเจอกันนั่นแหละก็มีส่วนให้หนึ่งญาติที่สำคัญๆมาเจอกันเอใช่อพี่บวงจำได้ไหมว่าครอบครัวพี่บวงเอาเฉพาะครอบครัวที่สนิทกันเนี่ยไปเที่ยวกันครั้งสุดท้ายเป็นทริปไหนโหจำไม่ได้แล้วว่ะนานแล้วอะจำไม่ได้เลยนานะว่านมากแล้ว 5 คนที่ออกไปต่างจังหวัดด้วยกันนี่เป็นจังหวัดอะไรนะมันนานเกินมากนานเกินไปโหมันเป็นความทรงจำแบบในวัยเด็กเลยมั้งคือจำได้ว่าสุดท้ายก็คือที่ไปพ่อกูเป็นหอบแล้วลืมเอายาไปแล้วคืนนั้นก็คือแบบอาการร่อแร่เชี่ยเหมือนแบบจะตายอยู่แล้วหลังจากนั้นก็เลยแบบว่าพ่อกูเลยเข็ดมั้งให้กูเดาไม่อยากออกไปเที่ยวแล้วมันแบบว่าดูแลตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยเหรอโอ้โหจำได้เลยวันนั้นคือแบบว่าพ่อกูบอกแม่กูว่าแบบเนี่ยไม่น่าไหวแล้วยังไงก็แบบดูแลลูกๆด้วยนะแบบนั้นเลย เชี่ยสั่งลาแล้วคือมันหายใจไม่ออกแบบคือเหมือนปลาอยู่บนดินตอนนั้นกูเห็นภาพกูก็แบบเที่ยหนักเหมือนกันนะแต่ว่าเออก็ยังมีชีวิตอยู่มาได้อีกหลายปีหลังจากนั้นใช่เชี่ยพ่อพี่บวงแข็งแรงนะอืมคือผมอยากจะมาเล่าทริปครอบครัวซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นครอบครัวของผมที่ประเทศไทยแต่ว่ามันก็เป็นทริปหนึ่งที่มันให้ความรู้สึกที่ดีมากๆที่ผมอยากจะเอามาแชร์เป็นในมุมของความรู้สึกส่วนตัวด้วยแล้วก็เป็นในมุมของอัปเดตคนที่ไม่ได้มีโอกาสไปเชียงใหม่มานานแบบผมแล้วมันมีความว้าวกับสิ่งที่ไปพบเจอผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบผมไหมแต่ผมว่าคนเจนผมน่าจะมีหลายคนที่รู้สึกเหมือนกันก็คือความรู้สึกของเราต่อไอ้คำว่ากิจกรรมทริปครอบครัวเนี่ยมันเปลี่ยนไปแบบเหมือนหนังภาพยนตร์เหมือนมังงะเรื่องหนึ่งอะพี่บวงคือสำหรับผมเนี่ยทริปครอบครัวตอนสมัยเด็กๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เหมือนทุกคนแม่งทะเลาะกันหมดแม่งทุกคนแม่งหงุดหงิดหมดไม่มีใครแฮปปี้100%คนเดียวหรือถ้าเกิดว่ามันมีคนนึงแฮปปี้100%นะไอ้ที่เหลือจะเบื่อหมดเลยคือมันไม่สามารถเป็นกิจกรรมอะไรที่แบบว่ามันเอนจอยได้เต็มที่มันต้องบอกว่ามีใครได้เป็นคนเลือกแบบนั้นที่เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอเวลาผ่านมาเรื่อยจนถึงวัยนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เราเคยไม่พอใจกับอะไรที่มันเป็นเรื่องของทริปครอบครัวเนี่ยวันนี้เรามองมันไปใหม่ผมก็ไม่ได้อืมเป็นคนที่มีทริปครอบครัวมานานแล้วน่าจะแบบว่า
เกือบ10 ปีอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้นานมากอะแต่ว่า อ่า พอมันได้มากลับมามีทริปครอบครัวอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้เราสังเกตเห็นความเปลี่ยนไปของความรู้สึกที่เรามีว่าไอสิ่งที่เราเคยมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องน่าปวดหัวทำไมมึงต้องมาแย่งกันเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยวันที่เราอายุมากๆแล้วเรามองเรื่องของทริปครอบครัวไปอ่ะผมเห็นแพทเทิร์นแบบเดิมแต่ความรู้สึกที่เรามีให้มันเปลี่ยนไปเยอะมากว่าทริปครอบครัวมันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอกมันก็จะมีปัญหาแต่ว่าเราเอนจอยที่จะได้มาเห็นคนใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยเขามาทะเลาะกันเรื่องเดิมๆทำตัวเหมือนเดิมพูดจาเหมือนเดิมขโมยของอย่างที่เขาอยากขโมยเหมือนเดิมต่อให้มันเคยเป็นอะไรที่เราเคยหงุดหงิดแต่พี่บวงแต่ตอนนี้คือเราไม่ได้มาเอาความสมบูรณ์แบบแล้วไงว่าไอ้เชี่ยกูทำทริปกูจัดทริปเนี่ยกูอยากจะไปตรงนี้นี่คือที่ที่กูอยากไปเช็คอินนี่คือกิจกรรมที่กูอยากไปทำในมุมกูอะมันไม่มีความรู้สึกอย่างแล้วความรู้สึกก็คือแค่อยากมาเห็นครอบครัวเราให้แม่งเลือกอะไรอยากจะเลือกอะไรทุกคนเลือกทุกคนอย่าทะเลาะมึงทะเลาะกันไปกูแค่มานั่ง observe ดูทุกๆคนปวดหัวกับเรื่องเล็กๆน้อยๆของตัวเองไปในที่ที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าเป็นทริปครอบครัวที่มันแฮปปี้แล้วเพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนอกจากว่าเราแค่อยากเห็นเขาใช้ชีวิตบางทีก็ดูงงๆแปลกๆเหมือนเขาที่ผ่านมาซึ่งเราเคยหงุดหงิดแต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้หงุดหงิดแล้ว อันนี้คือไปกันกี่คนพี่บิ๊กไปกัน10 คนเลยมากันครอบครัวใหญ่อืมก็คือผมว่า อันนี้มันอาจจะเป็นความแตกต่างระหว่างของผมกับของพี่บิ๊กมั้งผมเลยไม่ได้รู้สึกว่ามีความอยากที่จะไปทริปอะไร แบบเป็นครอบครัวหรือเป็นครอบครัวใหญ่เท่าไหร่อ่ะเพราะผมรู้สึกว่าตอนเด็กๆอะมันฟูลฟิลแล้วคือคือถ้าถามผมว่าภาพในหัวผมตอนเด็กๆที่ไปทริปครอบครัวกันมันเป็นยังไงก็คือโอ้ยผมพูดตรงๆนะพ่อแม่ผมพาลูกๆไปเที่ยวบ่อยมากคือสำหรับคนที่แม่งเป็นแบบคนบ้านจนอ่ะคือมึงพาไปเที่ยวบ่อยจังวะคือพ่อแม่ผมอ่ะเขาใช้หลักสูตรว่าพาไปที่ใกล้ๆไม่ต้องลงทุนเยอะแบบสมมุติไปกัน5 คนใช่ปะนั่งรถเมล์ไปคนละบาท2 บาทเนี่ยแล้วก็ไปแบบปิกนิกอย่างแบบสวนลุมคือสวนลุมอะมันก็ไม่ได้อยู่แบบว่าใกล้บ้านผมขนาดเดินไปได้แต่ว่ามันนั่งรถเมล์ต่อเดียวถึงแล้วรถเมล์มันถูกเมื่อก่อนอ่ะคือต่อให้ไม่มีเงินอ่ะมันก็ยังไปได้แล้วก็ไปทำกิจกรรมกันอะไรในนั้นที่เขามีให้ทำที่มันฟรีแล้วผมเอนจอยนะผมมองย้อนกลับไปอ่ะคือด้วยความที่ผมเป็นเด็กแหละผมไม่ได้มีความเรื่องมากว่าแบบผมจะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้คือจะเป็นอารมณ์แบบว่าพ่อบอกว่าให้ทำอะไรแม่บอกว่าให้ทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกที่หนึ่งที่ไปบ่อยก็คือเป็นที่ทำงานของพ่อผมเมื่อก่อนพ่อผมเนี่ยที่เคยเล่าให้ฟังว่าพ่อผมเนี่ยเขาไปทำงานที่รีสอร์ทที่ชลบุรีก็เป็นก่อนที่จะออกมาเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างดูแลงานของตัวเองเนี่ยเขาเคยไปทำรีสอร์ทใช่ไหมแล้วก็คือเขาไม่ได้มีเงินหรอกแต่ว่ามันเป็นรีสอร์ทคนรวยใช่ปะแล้วพอเป็นคนทำเกี่ยวกับก่อสร้างเนี่ยก็เลยไปสนิทกับบ้านของคนรวยคนหนึ่งซึ่งมันเป็นบ้านพักตากอากาศของเขาก็เลยให้ครอบครัวผมเนี่ยเข้าไปใช้แบบเป็นบ้านพักตากอากาศได้ถ้าสมมติเขาไม่อยู่เวลาพ่อผมจะไปก็แค่โทรไปถามเจ้าของบ้านว่าแบบแบบใช้อยู่หรือเปล่าครับเพราะว่าปีนึงเขาก็มาแบบครั้ง2 ครั้งอ่ะมันเป็นบ้านพักตากอากาศใช่ปะก็ไปกันมันก็เป็นบ้านพักตากอากาศคือถ้านึกภาพนะพูดตรงๆมันเหมือนเป็นบ้านพักตากอากาศของนักการเมืองที่แบบโกงกินบ้านเมืองมาคือแม่งหรูสัสอะแม่งหรูสัสอะของเล่นเยอะเลยดิพี่บัวข้างหน้าแบบว่ามีพวกอะไรพี่บัววิ่งหลังเล่นบ้านมีทะเลสาบอะพี่บิ๊กพี่บัวก็นอนว้าวสบายเลยดิไม่แต่มันเป็นตอนเด็กๆอะคือมันเป็นอารมณ์แบบว่าไปถึงใช่ปะในบ้านอะเขาจะมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งที่เป็นครอบครัวที่แบบเขาจ้างไว้เพื่อดูแลความสะอาดบ้านอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็พ่อผมก็เป็นเหมือนหัวหน้าของครอบครัวนี้อีกทีหนึ่งด้วยคือเขาเป็นครอบครัวที่ดูแลความสะอาดบ้านด้วยแล้วก็ทำงานในรีสอร์ทแบบเป็นก่อสร้างด้วยอะไรก็เลยรู้จักกันก็สนิทกันไปถึงปุ๊บก็แบบ3 วัน 2 คืนใช่ไหมนั่งตกปลาหลังทะเลสาบหลังบ้านโคตรชิลอ่ะพี่บวงแล้วตรงกลางบ้านมันมีโต๊ะสนุกเป็นห้องหรูๆอ่ะนึกภาพแบบพวกแบบห้องหรูๆที่เคยเห็นในหนังแม่งแบบนั้นเลยคือผู้ใหญ่ก็จะแบบมีไปเล่นสนุกกันบ้างใช่ป่ะแล้วก็ตกปลาพอตกปลามาเสร็จปุ๊บตอนเย็นปุ๊บก็จะทำอาหารเอาปลาที่ได้นี่แหละมาทำแล้วก็นั่งกินข้าวกันแล้วในนั้นมันก็จะมีแบบของเล่นอยู่เต็มไปหมดให้เด็กๆเล่นนะมีเกมให้เล่นแล้วคือมันเป็นบ้านที่แบบผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะแม่งมีคอนโดอยู่ในนั้นอ่ะ ในตัวบ้านอ่ะแม่งเป็นคอนโดเล็กๆแบบสูง6 ชั้นอ่ะอยู่จังหวัดอะไรเนี่ยพี่บวงจำได้ไหม
ชลบุรี ชลบุรี จำชื่อได้ ผม จำ จำได้ เจ้าของได้แต่ผมไม่อยากพูดเพราะว่าอย่างที่ อ่า บอก มันไม่ใช่รีสอร์ททรงของคนโกงบ้านโกงเมืองมานะ มันคือรีสอร์ทของคนโกงบ้านโกงเมืองบอกเลย คือชัดเจน กูให้พูดชื่อไม่ได้ ชัดเจนชัดเจน อ๋อ ก็นั่นแหละ คือพอมันเป็นความทรงจำแบบนั้นน่ะ กูเลยรู้สึกว่า คือกูฟูลฟิลแล้วอะกับการไปเที่ยวที่บ้านนึกออกใช่ป่ะ คือมันไม่รู้ว่าปัจจุบันอะมันจะไปเที่ยวที่ไหนที่มันจะสะดวกสบายแล้วก็แบบรู้สึกดีเท่าแบบนั้นได้อะ เรียกว่ามันเป็นทริป เออ ในความทรงจำเลยไหมในการไปไอ้ที่เนี่ยเพราะว่าพี่ผมไปหลายครั้ง ไปบ่อยมาก ไปหลายครั้งไง คือแบบปีหนึ่งแม่ง3-4 ครั้งอะ แล้วมึงชอบไหมล่ะมันก็เป็นที่ที่มึงอยากไปใช่ไหมล่ะ ชอบคือใช่คือตอนเด็กๆเนี่ย ลูกๆก็จะแบบว่าเมื่อไหร่จะได้ไปรีสอร์ทอีกเมื่อไหร่จะได้ไปรีสอร์ทอีกอะไรอย่างเงี้ยเวลานั้นเราก็แบบเมื่อไหร่จะถึงมันเป็นอารมณ์ประมาณนั้น ชี้นี่แหละ แล้วคือแบบคือแม่กูก็ไม่บ่นไงก็คือแบบพ่อกูไม่มีเงินแต่พามาเที่ยวที่แบบนี้ได้แม่กูก็ไม่บ่นมันเลยเหมือนว่าเป็นทริปที่ทุกคนมันแฮปปี้อ่ะ นี่แหละผมว่า มันก็ นี่คือทริปที่แฮปปี้ทริปในความทรงจำทริปครอบครัวแบบนี้เลยพี่วงมันจะมีที่ที่เราก็แฮปปี้สุดๆแล้วอะที่เราได้มาแค่เนี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากอะก็คือแบบ enjoy เรียนรู้เล่นอะไรไปด้วยกัน แล้วคือตอนเด็กๆอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าที่เนี้ยมันคือที่ที่หรูมากๆเลยเว้ย คือตรงกลางอ่ะแม่งจะมีคอนโดแบบใหญ่สัสๆอยู่คอนโดหนึ่งแบบ ห้องไม่ได้แบบเป็นหมื่นห้องเลยมั้งคือไม่รู้แม่งทำไว้ทำเชี่ยอะไรแม่งใหญ่สัตว์อ่ะแล้วมันเหมือนมันคอนโดมันเป็นวงกลมเว้ยแล้วตรงกลางมันเป็นสวนน้ำอ่ะแล้วสวนน้ำมันแบบไอ้ที่มึงทำไว้ให้ใครอยู่วะคือกูไปแต่ละรอบแม่งไม่เคยมีคนเลยเว้ย มึงเล่นคนเดียว ครอบครัว เชี่ย กูแม่งเล่นกันอยู่ครอบครัวเดียวอ่ะ โคตรชิลอ่ะพี่บวง โอ้โห ก็แม่ง พี่บวงก็แบบเหมือนวิ่งอยู่ในแบบคฤหาสน์มหาเศรษฐีก็เอาน้ำว่าวป้ายห้องไปเรื่อยอะไรอย่างงี้แบบสนุกเลยดิ ไม่ถึงขนาดนั้น ไม่ทำข แต่ นาด ตอน นั้น เด็กๆเราไม่รู้ พอโตขึ้นมาก็คือแบบโหมัน อันนี้คือแบบว่า10-20 กว่าปีที่แล้วอ่ะมันหรูได้ขนาดนั้นน่ะ 20 คือปัจจุบันมึงไปโรงแรม5 ดาวมึงไปแบบโรงแรมแพงๆแม่งยังไม่หรูเท่านั้นน่ะ เชี่ย เออ นี่นะทริปครอบครัวพี่บวงคือผมบอกเลยว่ามันเปลี่ยนความคิดที่ผมเคยมีให้กับเชียงใหม่ไปเยอะอยู่พอสมควรผมจำได้ว่าก่อนที่ผมจะมาไต้หวันเนี่ยผมเคยอาจจะ 2-3 ปีอ่ะมีโอกาสได้ไปเที่ยวเชียงใหม่ครั้งสุดท้ายแล้วก็เหมือนกับว่ามีเพื่อนผมที่เป็นคนต่างชาติจำนวนมากก็เคยถามว่าเฮ้ยคุณรู้ไหมว่า10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเชียงใหม่มันกลายมาเป็นหนึ่งในแบบว่า tourist destination ของคนเอเชียเลยนะคือผมว่านึกไม่ออกเพราะผมก็เคยไปเชียงใหม่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วสมัยก่อนเชียงใหม่มันยังไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันจะมีแค่ห้างเซ็นทรัลเชียงใหม่กับถนนนิมมานไอ้พวกตลาดไนท์มาร์เก็ตเดินตอนกลางคืนมันจะมีอยู่แค่เนี้ยแล้วถนนนิมมานมันก็จะมีแค่แบบแค่ผับบาร์ให้คนในเมืองไปเที่ยวแต่ว่าผมไม่เคยเห็นทิศทางของเชียงใหม่ว่ามันจะเจริญเติบโตไปแบบมีศักยภาพไปยังไงแล้วพอมีคนที่เป็นเพื่อนต่างชาติมาถามเนี่ยว่าเชียงใหม่น่าอยู่ไหมผมไม่เคยมีความคิดว่ามันน่าอยู่มาตลอดเลยแล้วโดยเฉพาะมาเจอกับเรื่องไอเชี่ย PM 2.5 เนี่ย ฝุ่นใช่ไหม หนักมากนะพี่บวงมันเลยเป็นความฝังใจในความรู้สึกผมว่าถ้าใครมาถามผมว่าเชียงใหม่น่าอยู่ไหมอ่ะผมจะตอบว่าไม่น่าอยู่เพราะว่าผมไม่ได้มี ใช่ ภาพที่ดีกับเชียงใหม่ ผมมีภาพในหัวแบบนั้นเหมือนกันทั้งที่ชีวิตเคยไปเชียงใหม่แค่ครั้งเดียวแล้วตอนไปก็คือเอนจอยมากนะ ตอนไหน แต่ว่าไปตอนอันนี้ก็เป็นทริปอีกทริปหนึ่งที่จริงๆก็น่าเล่าแม่งมีเรื่องเยอะ แต่เนี้ยไปกับรุ่นน้องก็คือผมเรียนจบช้าไหมพี่บิ๊กเรียนจบไปแล้ว ไปกับรุ่นน้องที่แบบว่า อายุน้อยกว่าประมาณ2 ปีหรือ3 ปีด้วยซ้ำตอนนั้นก็เหมือนเป็นอารมณ์แบบเหมือนที่เราไปไอ้นี่กันอะ ค่ายเหรอ ไม่ไปขึ้นเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ ภูกระดึงทริปภูกระดึง ไอ้ภูกระดึงอะมันคือทริปตอนจบของรุ่นเราใช่ไหม อั นนี้เป็นทริปตอนจบของรุ่นน้อยประมาณ2-3 รุ่นก็ไปกันเว้ยซึ่งแม่งเป็นทริปที่ไปเขาใหญ่ก่อนคือมันมีรุ่นน้องคนหนึ่งมันมีบ้านพักตากอากาศอยู่ที่เขาใหญ่แผนคือไปเขาใหญ่ไปนอนคืนนึงแล้วขับรถกันต่อไปเชียงใหม่แล้วค่อยกลับจากเชียงใหม่แล้วมันเหมือนอารมณ์อเมริกันพายอ่ะคือมันไม่ได้มีเรื่องมันไม่ได้มีเซลล์อะไรเยอะแต่มันฟีลกู๊ดแบบนั้นแหละมันเหมือนแบบวัยรุ่นไปเที่ยวอ่ะแล้วมันก็มีเรื่องแบบคือมันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งของรุ่นน้องอะนะที่แบบมันอยากจะกลับก่อนมันอยากจะไปแค่เขาใหญ่แล้วมันจะกลับแล้วก็วางแผนกันว่าจะวางยานอนหลับแม่งแล้วพาแม่งไปเชียงใหม่ด้วยอะไรแบบนี้นึกออกปะมันเป็นเรื่องที่แบบมันเล่นกันในรุ่นอ่ะแล้วแม่งก็แบบสนุกกันอ่ะแล้วก็มีอีกหลายเรื่องคือไปแล้วไปกันแก๊งใหญ่แม่งตอนไปเชียงใหม่คือมีแบบเด็กๆ
คือมันเป็นอารมณ์แบบกลุ่มเด็กเรียนอะนะตอนนั้นแบบ20 กว่ากันแล้วแต่มันก็ยังไม่ค่อยรู้แม่งก็อยากไปเล้ากันอยากไปเล้าก็แบบอารมณ์เด็กเห่อหมอยไปนั่งในเล้ากูก็ไปนั่งกับเขาด้วยแต่กูไม่ได้สั่งอะไรแม่งสั่งมาคือเล้าอ่ะกูจำได้เลยกูจำชื่อไม่ได้ว่าเล้าแม่งเล้าอะไรแต่แม่งอยู่ข้างๆเซเว่นเว้ยไอ้เชี่ยแล้วในเล้าแม่งมีเมนูหนึ่งก็คือลูกอมแม่งสั่งลูกอมมาพนักงานแม่งเดินเข้าเซเว่นไปซื้อลูกอมแบบถุงละ5 บาท10 บาทอะแล้วมาวางให้มึงอะแล้วก็บินออกมาแบบ200ที่อะไรเงี้ยเออ แล้วแม่งก็แบบน้องแม่งก็เรียกเด็กกันมาบินออกมาแบบไม่รู้เท่าไหร่แบบหลายพันหรืออาจจะแบบ2-3 หมื่นอ่ะทั้งที่แม่งแบบว่านั่งแค่ประมาณ2 ชั่วโมงอ่ะแล้วมีบีบป่ะล่ะกูไม่รู้ว่ากูนั่งเฉยๆไงกูแบบกูแค่ไปสังเกตการณ์อ่ะกูไม่รู้ว่าแม่งคืออะไรอ่ะแล้วก็พอบินออกมาปุ๊บพวกน้องเขาก็จะโวยวายไม่จ่ายแม่งก็เอานักเลงมาล้อมเอามายืนอ่ะ What คือแบบไอเชี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าใครสั่งอะไรใครเรียกอะไรก็ต้องหารกันตรงนั้นอ่ะเชี่ยนมก็ไม่ได้บีบไปโดนกระทืบอีกใช่ก็เป็นประสบการณ์ แล้วก็มีอีกคนนึงยืมรถเพื่อนไปรับสาวกลับมาเบาะแม่งเปียกๆ เอ้าทำไมอ่ะมึงทำอะไรเนี่ยมันก็ยิ้มคืออะไรยิ้มก็ก็คือมันเอาสาวแบบซัดบนรถแล้วเป็นรถเพื่อนก็แบบไอ้เหี้ยมันรถก็ไม่ใช่รถมึงทำแบบนี้ได้ยังไงวะถือว่าไม่มีความรับผิดชอบเพื่อนกันน่ะไม่เป็นไรหรอกมึงให้กูหน่อยเหอะอะไรเงี้ยมันก็แซวกันแล้วก็อีกคนนึงไปผับแล้วไปเจอผู้หญิงผู้หญิงก็ชวนไปนอนด้วยแล้วแบบเพื่อนก็แบบว่าเฮ้ยมึงอย่าไปทำไมอ่ะไอ้คนนั้นมันไม่ไหวแล้วมันอยากไปมึงจะมาห้ามกูทำไมวะมึงจะแบบคอกบล็อกทำไมวะคอกบล็อกพอกลับมาถึงได้รู้แบบเพื่อนรู้ว่าแบบกูเรดาร์ดีมึงมันไม่ใช่ผู้หญิงไม่เป็นไรพี่วงก็เซลดิก็เปิดประสบการณ์บอมไป1 ทีจัดไปดิจุ๊ใจไปกระพริบอ่ะถ้าดูไม่ค่อยออกอีกคนนึงต้องกลับไปรับแฟนที่ตอนขากลับอ่ะต้องกลับไปรับแฟนที่สนามบินใช่ป่ะแฟนจะบินมามีรอยดูดอยู่ตรงนี้ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนแล้วทำไงพี่วงถามเพื่อนทำไงดีวะแล้วแบบแม่ก็บอกว่าเพื่อนบอกเอาเหรียญมาขูดขูดทำเหี้ยอะไรมันใช่ได้เหรอเหรียญขูดคอให้แม่งแบบว่ากูไม่รู้แม่งได้เปล่าคือไม่มีเรื่องเยอะไอ้ทริปนั้นอะไอ้ชิ้นนี้มันเป็นความเชื่อแบบเก่าจัดเลยนะไอ้โดนดูดคอแล้วเอาเหรียญมาขูดเพื่อแบบไล่เลือดออกอะไรเงี้ยไอ้เชี่ยขูดไปแดงกว่าเดิมพี่วงนั่นน่ะดิกูก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่มันก็เป็นมันเป็นทริปที่แบบว่าแม่งมีเรื่องราวเยอะก็สนุกดีทริปเชียงใหม่เหรอแล้วของพี่บงไม่มีเซลบ้างเหรอเอาของพี่บงเซลบ้างนี่ไม่มีผมก็ปกติผมเป็นเด็กที่แบบไม่ได้ยุ่งเรื่องเซลไงเข้าไปในเล้าเขาก็พยายามจะให้พี่บวงบีบอยู่แล้วอ่ะเขาก็ต้องเข้ามาตื้อเข้ามาคุยอ่ะขายของไม่แต่ว่ามันก็ต้องจ่ายตังค์หรือเปล่าผมไม่มีเงินไงตอนเด็กๆอ่ะผมก็เข้าไปนั่งดูเขาก็แบบน้องเขาก็เรียกเด็กกันมาสั่งเหล้ามาแต่ผมไม่ได้อยากอะไรผมก็บอกเฮ้ยคือตอนแรกอะผมไม่ได้อยากจะเข้าแต่ว่าน้องมันขยันขยอบอกเฮ้ยพี่ไปด้วยกันดิผมไม่มีตังค์บอกพี่ไปนั่งเฉยๆผมก็เลยไปนั่งดูพี่ผมไม่เอากระเจียวขึ้นมาชักเบ้าเลยอ่ะจบเรื่องจบราวไม่เอาโอ้โหเกรงใจคนอื่นเขาเขายังไม่เกรงใจเราเลยเขาก็เรียกคนมาบีบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชัดเจนในพื้นที่เราดิไม่แต่เขาจ่ายตังค์บีบไงคือถ้าแบบเราล้วงขึ้นมาแบบเอ้ยน้องจ่ายตังค์เปล่าจ่ายตังค์เหรอถ้าอยากจะรูปเซลล์เนี่ย5,000นะรูปตัวเองเก็บตังค์เนี่ยเราไม่ได้ไปรบกวนน้องเขานี่เอามันอารมณ์แบบว่าเอาเหล้าไปเปิดในร้านอาหารนะพี่บิ๊กไม่ใช่พื้นที่เขาประมาณนั้นหรือเปล่าบรรยากาศมันได้นะมันก็ไม่รู้เนี่ยผมไม่รู้ไงผมเดาไว้ก่อนผมก็แบบนั่งเจียมเราไม่ทำอะไรดีกว่าเพราะเราแบบว่าเราไม่มีอยากจะจ่ายค่าปรับไม่รู้ไงอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นการระมัดระวังตัวแต่ว่าน้องเขาแบบคือเรียกเด็กมาเขาก็ไม่ได้จบไม่ได้อะไรอ่ะมึงพี่บิ๊กนึกภาพว่าแบบเด็กเนิร์ดเพิ่งจบมหาลัยอ่ะเขาก็แบบเด็กเนิร์ดแบบว่าแค่ขอให้ได้เดินมาดมแค่ในก็กระเจียวตั้งแล้วก็มาชักเบ้าในห้องได้แบบว่าน้องผู้หญิงนี่มาเขาก็แบบจิ้มคุยอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แบบโอ้โหแบบน้องมาหน่อยดิปิ๊บแบบเนี้ยมันไม่ใช่มันเป็นทรงเด็กเนิร์ดแบบว่าไปแล้วแบบเขินอายแบบอยากไปเปิดประสบการณ์อยากรู้มันเป็นยังไงอ่ะอยากได้นั่งคุยอยากดูเขาโอเคเข้าใจนี่คือว่าโดนถ่ายตังค์ไปน่ะเยอะอยู่ที่มีมาเฟียมาคุมนะมันก็พี่หรือว่าเรามีสิทธิ์ทำอะไรได้สู้ได้ปะล่ะก็ทำอะไรไม่ได้ตอนสู้ก็ไม่ได้อ่ะคือมันอยู่ในร้านเขาอ่ะออกไปข้างนอกมันยังไม่ได้เลยมันเป็นพื้นที่ปิดอ่ะแต่ต่อเรื่องของผมละคือไอ้ทริปเชียงใหม่ที่ผมไปมันเนี่ยพี่บัวที่ผมจะบอกคนทางบ้านก็คือว่า
ตอนเนี้ยผมเปลี่ยนความคิดแล้วผมรู้สึกเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่ผมไปพบเจอเชียงใหม่ในทริปตรุษจีนที่ผ่านมาก็คือมันดีมากพี่บวงแล้วมันไม่เหมือนเดิมเลยไอ้เชี่ย คือมึงต้องนึกว่ามันเป็นหัวเมืองรองที่เจริญมา20 ปีได้แล้วแต่ก็มีช่วงวูบช่วงดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่ผ่านมาน่ะมันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างถึงคำว่าเป็นวัฒนธรรมใหม่สิ่งหนึ่งที่กูจะเห็นได้ว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่บอกตอนไหนคือกูเห็นวัฒนธรรมใหม่ละกูเห็นการโยกย้ายของคนจีนที่แม่งมาเยอะมากจนคนไทยทุกคนที่กูคุยด้วยมันจะเป็นคนขับรถเป็นพนักงานรปภกูยืนคุยเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหตอนนี้นะบางโซนบางเขตนะทั้งเขตอะไม่มีคนไทยนะกูบอกให้มีแต่คนจีนอะไรเงี้ยพี่เขาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้เขามาซื้อกันเป็นทั้งวิลล่าทั้งอำเภอแล้วก็เป็นทรัพย์แหละเป็นเงินที่ไหลเข้ามาแล้วก็ทำให้เมืองมันเจริญมากขึ้นอย่างแรกคือผมไม่เคยเห็นภาพนิมมานที่มันบิวแบบนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมาเที่ยวก็คือนิมมานก็คิดว่ามีแค่แบบว่าเป็นเหมือนถนนเมนหลักกับพี่บวงถ้าเกิดว่าใครไม่เคยไปเชียงใหม่นะคือเป็นเหมือนเส้นหลักเหมือนสุขุมวิทแต่เมื่อก่อนมันมีแค่ไม่ร้านกาแฟร้านไอติมก็แบบผับบาร์ตอนกลางคืนแต่ปัจจุบันนี้ที่ผมเพิ่งไปอัปเดตมาคือถนนนิมมานเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนสยามละแต่ว่าเนื่องจากมันเป็นเมืองใหม่เนี่ยเขามีพื้นที่ในการเล่นเยอะมากเพราะฉะนั้นการที่มันมาสร้างสถาปัตยกรรมใหม่ตอนนี้เนี่ยคือแม่งสวยมากแม่งเหมือนแบบเดินอยู่ในอังกฤษเลยคือแม่งดีแม่งชิลผมงงว่าทำไมเขาถึงเลือกที่มาซื้อเชียงใหม่ทั้งที่มันมีปัญหาเรื่องฝุ่นวะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมงงหรือว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเขาในมุมของคนจีนเขามองว่ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ได้จะอยู่กับมึงไปตลอดมึงสามารถแก้ไขไปได้แต่สิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนจีนก็คือว่ามันเป็นเมืองใหม่ที่อยู่ในโลเคชันที่ดีมากก็คือไม่ไกลจากหลากหลายประเทศทางตอนเหนือแล้วทุกอย่างยังถูกมากมันจะกลายไปเป็นอีกหนึ่งหัวเมืองใหญ่ในอนาคตแน่นอนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมึงเห็นวัฒนธรรมใหม่ที่มันเข้ามาแล้วกูไปเดินเส้นนิมมานไปเดินถนนห้างใหม่พี่บวงที่มันก็เป็นเหมือนแบบคล้ายๆมีหลายห้างจนมึงไม่รู้แล้วว่านี่ห้างนี่ชื่ออะไรแต่ไม่หมดเลยแล้วถนนก็สร้างใหม่สวยทุกอย่างยังอยู่ในเลเวลราคาค่าครองชีพแบบถูกอยู่แบบที่กรุงเทพแบบจะหาไม่ได้แล้วอะอันนี้คือเป็นภาพหนึ่งที่กูค่อนข้างประทับใจว่ามันน่าจะไม่มีคำว่าถอยหลังแล้วล่ะสำหรับเมืองท่องเที่ยวเนี่ยกูเข้าใจแล้วว่ามันคือเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งแน่นอนกูไปเดินในนิมมานนะพี่บงมันมีเวทีจัดประกวดร้องเพลงเหมือนก็ทำให้พื้นที่ในตรงนั้นมันคึกคืนด้วยเด็กที่ขึ้นไปประกวดแข่งขันยืนต่อคิวกันประมาณ20ชีวิตกูก็ไปซื้อของกินแล้วก็ไปนั่งอยู่เด็ก20คนเนี่ยร้องเพลงแข่งกันนะไม่มีใครร้องเพลงไทยเลยพี่บงไม่มีใครร้องเพลงฝรั่งเลยเฮียร้องเพลงจีนทุกคนกูอยู่ในโซนนั้นตรงดาวทาวนิมมานเนี่ยเดินวนไปหาอะไรกินอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงคือฟังเพลงจีนตลอดเวลาพี่พวกเชี่ยนี่เหมือนกูยังอยู่ในไต้หวันเหมือนกูยังไม่ได้ข้ามประเทศมาแต่ว่ามันก็มีฟาซิลิตี้อะไรใหม่ๆมากมายที่กูไม่เคยเห็นแล้วกูชอบมากอันแรกเลยคือไอเชี่ยรถแดงพี่พวกรู้จักรถแดงไหมรถกระป๋ออะไรเงี้ยนะรถแดงก็คือรถ2 แถวแหละรถ2 แถวแต่ว่ากูเป็นคนโลเทคมากแล้วก็กูไม่ได้ไปเชียงใหม่มาแบบเกือบ10 ปีแล้วอะตอนนั้นมันยังไม่มีแต่ตอนนี้มีแล้วกูเพิ่งมาฝึกใช้ Grab คือกูไปกันครอบครัวใหญ่10 คนการที่มึงจะเคลื่อนย้ายตัวเองในไต้หวันเนี่ยโดยที่มีคน10 คนเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีรถไฟฟ้าในเรื่องปวดหัวนะแล้วก็เป็นอะไรที่แพงมากอย่างที่เคยบอกคือแท็กซี่เขามีฐานะเพราะว่าสตาร์ทสูงแล้วเลขมันขึ้นตลอดตุ๊กเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอได้มาใช้ Grab อย่างนี้เนี่ยเคลื่อนย้าย10 คนกูใช้ Grab เรียกรถแดงมาก็คือเหมือนมึงเหมา2 แถวมาทั้งคันเลยแล้วมึงก็ไปปักว่ามึงจะลงตรงไหนนักท่องเที่ยว10 คนเข้าไปปุ๊บไปส่งพ่อตากูถามว่าเนี่ยค่า transportation cost ตรงนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่กูบอกว่า100 บาทเขาบอกฮะ100 บาทต่อคนเหรอกูบอกไม่เราเนี่ย10 คนเนี่ยคันเนี่ยมาเนี่ย100 บาทพ่อตากูแบบโอ้ my god แบบประมาณว่าพวกมึงใช้ชีวิตกันอยู่ได้ยังไงกับค่าของชีพแบบนี้แล้วเขาก็เลยแบบว่าทุกครั้งที่นั่งเรียกไอ้เหี้ยรถกระป๋อแดงไม่ใช่รถกระป๋อเขาเรียกว่ารถแดงมันใน Grab มันก็ขึ้นว่ารถแดงเลยมึงจองรถแดงพ่อตากูจะเดินเอาเงินเข้าไปยัดเพิ่มอีก200ให้เพื่อแบบเป็นการขอบคุณว่าแบบเฮ้ยคุณทำงานขนาดนี้คุณไม่ควรจะ
ได้เงินแค่นี้นะอะไรเงี้ยมันไม่คุ้มค่าเหนื่อยคุณเลยคุณควรจะแบบแล้วก็มีการแบบอธิบายเพิ่มเติมว่าเก็บหัวเพิ่มอะไรอย่างงี้อะไรแต่ว่าคือเขาไม่เข้าใจเขาเพิ่งมาที่เชียงใหม่ครั้งแรกนะก็ตื่นเต้นกับรถแดงพี่บวงยูเครนเขาต้องมาดูงานประเทศจีนป่าวะไม่ใช่ยูเครนรัสเซียทำไมอ่ะก็ทำสงครามแทบตายได้มาไม่กี่จังหวัดอะที่พี่พูดมานี่มันแทบจะไม่ใช่ประเทศจีนแล้วป่าวะไม่ใช่ประเทศไทยประเทศไทยอยู่พี่บวงก็ยังเป็นเชียงใหม่อยู่เพียงแต่ว่าเราได้เห็นแล้วว่ามันมีเทรนด์ของการอพยพย้ายมาสร้างเมืองเกิดขึ้นคือผมสงสัยว่าถ้าสมมุติว่าเชียงใหม่แม่งถือเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยใช้กฎหมายประเทศไทยแต่ว่าไม่มีคนไทยอยู่แล้วพี่บิ๊กไปเที่ยวก็คือเป็นคนจีนแบบ90%พูดภาษาจีนร้องเพลงจีนอันนี้ถือว่าเชียงใหม่เป็นประเทศไทยหรือประเทศจีนก็เป็นประเทศไทยแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นประเทศไทยนะก็ถือว่าเป็นประเทศไทยอยู่แต่ว่ามีคนจีนมาอยู่เยอะใช่คำนี้อืมไม่ถูกเหรอมันต้องใช้กฎหมายไทยอยู่พี่บวงก็ต้องเป็นประเทศไทยเดี๋ยววะก็เรียกว่าถูกแบบทางการแบบ official ถูกทางออฟฟิเชียลแต่ว่าทางแบบพฤตินัยไม่ใช่อืมแล้วก็อีกอันหนึ่งสำหรับหลายคนที่ไม่เคยมีโอกาสมาผมอะจำได้ว่าสมัยเด็กแบบเด็กกระโปกมากเลยตอนนั้นอะไข่ยังแบบว่าหดเล็กเป็นเหมือนหนังเต่าอยู่นะพี่บวงคือเจ๊นิดเดียวน่ารักมากเลยเคยมีโอกาสมาเที่ยววัดล่องขุนนะแล้วความทรงจำของผมคือผมมันไม่ชอบคือผมเนี่ยชอบงานอาจารย์เฉลิมชัยนะเคยไปดูงานวาดงานอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าผมไม่ได้รู้สึกอินกับวัดสีขาวขนาดแบบว่าเป็นงานอะไรขนาดเนี้ยแล้วก็สมัยนั้นนะรอบๆมันก็ยังเป็นทุ่งแล้วก็มืดๆอยู่แต่ว่า2 อาทิตย์ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสไปอัปเดตวัดล่องขุนที่จังหวัดเชียงรายโอ้โหพี่บวงอืมแม่งเหมือนแบบแม่งเหมือนวังอะแม่งเหมือนอาณาจักรเชื่อมันเหมือนอาณาจักรอีกอาณาจักรหนึ่งคือแค่ว่าตรงนั้นมันมีแค่วัดล่องขุนแล้วรอบๆข้างแม่งเป็นแบบเป็นเศษดินเศษหญ้าแต่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยความสำเร็จของวัดสีขาวเนี่ยมันกินใจนักท่องเที่ยวไต้หวันจีนญี่ปุ่นเกาหลีมากว่าแบบเชื่อมันดูผิดแปลกวัฒนธรรมมันดูมีความกล้าหาญนะที่แบบว่ามึงไม่ทำวัดสีแบบหลังคาสีน้ำตาลมีทองมีอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นวัดสีขาวหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วมันดึงเงินคนมาเยอะมากจนตอนเนี้ยมันไม่ได้มีแค่ที่นั่นมันมีมิวเซียมใหญ่มันมีอุโบสถเพิ่มมันมีสวนน้ำที่อะไรที่แบบล้อมรอบจนเป็นเหมือนแบบเป็นเมืองเล็กๆเมืองนึงอ่ะก็คือความรู้สึกของผมคือมันประสบความสำเร็จมากแล้วมันเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่ใกล้กับเฮียอะไรเลยต้องนั่งรถตู้จากเชียงใหม่ไปเนี่ยร่วม3 ชั่วโมงแต่ว่าคือแบบแม่งแน่นมากพี่บ่วงค่าเข้า200คนไทยไม่ต้องโอ้โหคือคนแม่งแบบขี่กันชิบหายไปหมดแต่ก็มันเป็นช่วงตรุษจีนด้วยนะผมไม่รู้ว่าช่วงโลซีซั่นมันเป็นยังไงแต่ตอนที่ผมไปนี่คือแบบเป็นเมืองที่คึกคืนมากๆแล้วก็มันก็สวยขึ้นเยอะเขาก็ปรับปรุงตัววัดล่องขุนไปพอสมควรอีกสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากคือพอได้กลับมาเยือนที่เมืองไทยเนี่ยแน่นอนว่าภาพความทรงจำเก่าผมก่อนหน้านี้คือคิดว่ามันไม่มีอะไรมากนอกจากว่าถ้าเกิดว่ามึงจะมาเที่ยวผับมึงก็ไปอยู่แถวนิมมานแต่ถ้าเกิดว่ามึงอยากเดินตลาดกลางคืนมึงก็มาอยู่แถวๆไนท์บาซาร์มันก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆสีลมอะพี่วงเชี่ยวันนี้กูจองโรงแรมมาไปลงอยู่แถวๆนั้นกลายเป็นว่าออกมาข้างนอกโรงแรมสิ่งที่พ่อตากูเห็นเป็นอย่างแรกคือตอนเช้าเรามาลงเช็คอินตอนแบบ9 โมงเช้าฝากกระเป๋าเสร็จปุ๊บเนี่ยเดินมาเห็นฝรั่งแก่กับเมียกะหรี่ต่อยกันอยู่หน้าแบบซัดดูเลยwhat the fuck bro ใส่กันแบบว้าชาเชี่ยฝรั่งก็เมายี่ผู้หญิงก็ทุบรัวเลยเขาบอกโอ้ยเมืองไทยมันเถื่อนนะวะอะไรเงี้ยคือมันก็ไม่ได้เป็นภาพที่เห็นบ่อยหรอกพี่บงแต่ว่าพอมึงมาเปิดทริปอ่ะกูก็ตั้งใจว่าจะทำให้ครอบครัวเขาได้รับประสบการณ์ที่ดีเชี่ยเปิดมาวันแรกแบบเจอฝรั่งแม่งนัวอยู่กับกะหรี่ไทยทุบกันแบบมันสั่นเลยและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมดีใจมากก็คือเนื่องจากว่าเชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วผมไปพักอยู่โซนแบบไนท์บาซาร์นอกจากที่เห็นเยอะๆก็คือจะเป็นพวกร้านนวดใช่ไหมแล้วก็แบบดูเหมือนทรงประมาณขายตัวอะไรประมาณนี้แต่ผมมาเชียงใหม่ครั้งนี้ครั้งแรกกับการได้เห็นความเบ่งบานของธุรกิจกัญชามันเป็นเหมือนความทรงจำในฝันผมว่าพี่บอกว่าไอ้เชี่ยสมัยกูเด็กๆนะกูเคยนั่งจำได้ว่านั่งดื่มเบียร์อยู่กับพี่ชายตอนนั้นประมาณแบบย้อนมา20 ปีที่แล้วเราคุยกันว่าสักวันหนึ่งเราจะซื้อตั๋วบินไปที่อัมสเตอร์ดัมเราอยากจะไปดูว่าประเทศที่แบบว่ามัน legalize cannabis เนี่ยมันอยู่ร่วมกันยังไงได้อย่างถูกกฎหมายอะไรเงี้ยมันเป็นแบบว่าเมื่อก่อนเราเคยมองมันไกลมากวันนี้เนี่ยเรากลับมาเที่ยวเมืองไทยมันมีความรู้สึกเหมือนผมมาเป็นนักท่องเที่ยวแล้วนะเพราะว่าผมอยู่นู่นเยอะกว่านึกภาพไหมแล้ว
ผมงงว่าสรุปแล้ว เราถามกันมาทุกเอพิโซดเลยนะแม่งถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายเนี่ยคือมันมีดีเทลเยอะพี่บวงผมก็ไม่ได้ตามอุตสาหกรรมนี้เยอะนะแต่เท่าที่ผมเข้าใจคือว่าประเด็นหลักที่เราจะต้องคุยกันในเปลือกกว้างๆก็คือมันควรจะจัดอยู่ในยาเสพติดหรือเปล่าก่อนอันนี้คือสเต็ปแรกอ่าถ้าอืมถ้าเราเข้าใจกันได้ตรงกันหรือยังไงก็ไม่รู้ออกมาเป็นว่าไม่ต้องจัดอยู่ในยาเสพติดทีนี้คำถามที่สองคือกฎหมายมันต้องควบคุมแค่ไหนอืมทีนี้คำว่าถูกกฎหมายมันก็คือว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยมันยังดูเหมือนว่ามันยังไม่นิ่งเลยมันถูกใช้เป็นเกมการต่อรองหรือเป็นการควบคุมอุตสาหกรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้ซึ่งหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะแต่ว่าผมไม่ได้ไปคุยมุมนั้นคือในมุมผมมองแค่ว่าถ้ามันจะผิดกฎหมายก็คือทำให้มันเหมาะสมแล้วตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงเวลาที่ประมาณว่าใช้สันทนาการไม่ได้แต่ว่าถ้ามึงใช้แอบไม่มีใครจับมันไม่ได้ถูกบรรจุเป็นยาเสพติดแต่ว่าถ้าเกิดว่ามึงจะซื้อหรือครอบครองเนี่ยต้องทำผ่านเอกสารที่ทางรัฐร้องขอซึ่งเท่าที่ผมเข้าใจก็คือใบรับรองแพทย์อะไรประมาณเนี้ยอืมแล้วพี่บุ๋มก็จะสามารถมีกัญชาเอาไว้ใช้ได้ซึ่งมึงดูบริบทก็รู้ว่าเอาไว้สูบเล่นแต่ว่าในเมื่อมันไม่มีใครมาแก้ให้รูปแบบการทำธุรกิจตรงนี้ให้มันชัดเจนจ้ะมันก็เลยจะอยู่เหมือนกับแบบไม่เสร็จสักทีที่พี่บุ๋มยืนโดนค่อมอยู่อย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมคือมันเป็นภาพที่มันน่าเศร้าใจนะใช่ไหนๆมันจะมาทางนี้แล้วอ่ะประเทศมึงจะโดนลุกคืบเข้ามาแล้วอ่ะถ้าสมมุติว่าเราทำตัวเป็นแลนด์ลอร์ดเลยคือคนไทยได้ผลประโยชน์จากการที่คนจีนมาอยู่อะเออเป็นแลนด์ลอร์ดคือเราเป็นเจ้าของที่ดินแล้วเราเก็บค่าเช่าเขาแล้วมึงแปลงประเทศให้เป็นเหมือนแบบว่าศูนย์กลางการท่องเที่ยวไปเลยมึงก็กะหรี่แม่งก็มีอยู่แล้วไอ้ยากัญชามันก็โอ้โหสรุปผิดไม่ผิดว่าน้องมึงก็ทำให้ถูกกฎหมายไปเลยมันจะกลายเป็นแบบประชาชนเราอ่ะมันจะสบายมากเลยนะเว้ยสถานการณ์มันจะยังอยู่เหมือนเดิมกะหรี่ก็ยังอยู่กัญชาแม่งก็คนก็ยังดูดอยู่คนจีนมันก็ยังอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองใช่แต่ว่าเราเก็บค่าเช่าทุกอย่างใช่แล้วเราก็เอาเงินมาปนเปื้อประชาชนคือใช่มันอาจจะเป็นมุมมองที่สุดโต่งไปนิดมันอาจจะมองว่าแบบเฮ้ยโอ้โหเมืองเราเมืองพุทธแต่ก็คือคุณพูดว่าเมืองเราเมืองพุทธแล้วก็อยู่กันแบบรถแดงเหมา10 คน100แบบเนี้ยอืมบางทีแม่งเศร้านะเศร้าพี่บวงมันเศร้าสิมันอืมเป็นภาพที่หลายคนเขาสะท้อนเขาพูดได้เห็นหลายทีแล้วว่าทุกอุตสาหกรรมใหญ่ๆแบบเนี้ยมันเป็นซีโร่ซัมเกมมันเป็นก้อนเค้กที่ถ้ามึงอยู่ในพื้นที่สังคมที่ดีเนี่ยมันต้องเอาเค้กมาแบ่งกันให้ทุกคนได้รับผลประโยชน์พร้อมกันแต่การที่มึงไม่เอาเข้ามาในระบบเนี่ยผลประโยชน์มันไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าก็ไปอยู่ตรงรีสอร์ทที่กูเคยไปเที่ยวอะผลประโยชน์ก็ใช่ไงก็คือมันไม่ยอมออกมาอยู่ศูนย์กลางมันถูกไอ้ไปเชี่ยแล้วความเก็บกับคนเชี่ยมันคือมันก็ตั้งอยู่ตรงนั้นอะแล้วคือแม่งก็ไม่มีใครเข้าไปใช้ คือมึงนึกออกว่าแทนที่มันจะเป็นที่ที่คนมันจะเข้าไปใช้ได้ใช่มันก็จะมีแบบว่าครอบครัวบางครอบครัวที่แบบมึงไปเที่ยวปีละ2-3 ครั้งอะไอ้ยานี่ไงป่าแม่งก็ว่ายอยู่ในทะเลสาบอยู่งั้นอะอืมนานๆมีคนตกทีนึงแล้วคือผมเข้าไปอะแม่งใหม่ตลอดพี่บิ๊กมีคนคือทำความสะอาดมันมีคนเมนเทนเนนซ์ใช่เอมันอต้องมีทีมมันมีคนmaintenance ทำความสะอาดเออแต่แม่งไม่มีใครใช้ไอ้เชี่ยนี่ไงชัดเอเจนไหมอว่ามันไม่ได้แค่นั้นนะแต่ว่ามันเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของการไม่ให้มีคู่แข่งขันเข้ามาเรื่อยๆพอมึงอยู่ในพื้นที่ที่มึงกึ่งเทาเนี่ยคนที่เขาอยากทำมาหากินสุจริตโดยที่ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเฮียมองมันเป็นเรื่องของธุรกิจหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันเข้ามาไม่ได้เลยเว้ยเพราะว่ามึงไม่มีความแน่นอนกับชีวิตว่ามึงจะลงทุนได้ไหมเขาจะเปลี่ยนกฎอะไร1 2 3 4เล่นแง่กับมึงหรือเปล่าทำให้มันมีปัญหาเยอะเพื่อดึงดีมาออกจากตลาดวูบหายไปปุ๊บแล้วก็แข่งกันทางการค้าว่าถ้ามึงไม่เจ้าใหญ่พอสายป่านมึงไม่เยอะมึงก็ต้องหนีไปทำอย่างอื่นก่อนแต่ว่าคนตัวใหญ่เขาเงินเขาพร้อมเขารอให้ตลาดมันตายแล้วเขาค่อยๆกินพื้นที่ครองพื้นที่ตรงนี้ว่าสตอเขาอยู่ตรงนี้ร้านเขาอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็คือเราก็คงจะนึกภาพแพทเทิร์นกลเม็ดแบบนี้ออกอยู่แล้วว่ามนุษย์เรามันก็เอาเปรียบกันผ่านทางการเมืองนี่แหละแล้วก็ทำไมเราถึงนั่งรถแดง100 บาทได้แต่ว่าโอ้โหไปอีกมุมนึงก็สามารถใช้เงินมหาศาลได้กับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องอะไรเงี้ยโอเคนะฟังงี้มันก็แบบน่าไปแต่ว่ามันรู้สึกดีคือผมไปก็เดินชิวๆราคาแบบรับได้ไม่ได้เป็นราคาแพงหูฉี่ดมดอกไม้ไปสักเล็กน้อยแล้วก็เดินชิวๆอากาศเย็นๆสบายๆวันที่2ผมพาไปเล่นกิจกรรมที่คนจีนมาก็ต้องไปก็คือส่วนใหญ่ก็จะที่พี่บุ๋งเห็นนะเป็นทัวริสต์ดังๆตอนนี้ก็พวกเล่นกับช้างให้อาหารช้างขี่ช้างหรือว่าไอ้พวกเล่นกิจกรรมเซลล์ไม่ใช่เซลล์แบบว่ามีคนมาลูกกระเจียวนะแต่ว่า
เป็นพวกแบบว่ากิจกรรมสลิงพี่บวงเอเวนเจอร์เอาท์ดอร์นึกภาพออกไหมแบบว่าโหนสลิงตื่นเต้นเล็กน้อยครอบครัวเขาก็เลือกไปผมก็พาไปส่งไปมันก็แบบเป็นพื้นที่เล่นกิจกรรมแล้วก็สิ่งที่กู observe ได้นะพี่บวงกูโคตรเซอร์ไพรส์ไม่ว่ามึงจะไปเล่นสถานที่กิจกรรมตรงไหนกูไปเล่นซิปไลน์มาเขาเรียกว่าซิปไลน์พี่บวงเคยเล่นไหมซิปไลน์แบบคล้ายๆโรยตัวเหมือนสปายเคยเล่นอยู่เหมือนกับสมัยที่เรารอดอก็น่าจะมีเล็กๆน้อยๆแต่นี่คือแบบว่าโดดหอทางยาวๆเลยแบบมันๆอะไรเงี้ยพนักงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นไอเชี่ยสตาฟที่อยู่ตามประจำหน่วยหรือเป็นแม่บ้านเดินธรรมดาเนี่ยทุกคนพูดภาษาจีนคล่องหมดเลยคล่องแบบกูอายแต่เป็นคนไทยด้วยแล้วก็ไม่ใช่พนักงานคนไทยด้วยบางคนกูรู้เลยว่าแบบเป็นม้งมูเซอร์เป็นแบบว่าชาวกะเหรี่ยงอะไรเงี้ยเขามาทำงานในเชียงใหม่อ่ะกูคนที่ไปอยู่ไต้หวันมา5 ปีอ่ะเจองี้ไปกูอายเลยเชี่ยคุยกับคนจีนปลอสัตว์ทุกคนเลยเชี่ยแบบเจ๋งมากแล้วก็ที่กูไปเล่นไอซิปไลน์มันก็มีฟาร์มแพะนะพี่บวงพี่บวงเคยเจอแพะตัวจริงไหมเคยพี่บวงชอบแพะไม่ชอบไม่ชอบแพะเหรอก็ตอนไปเที่ยวฟาร์มต่างจังหวัดก็เคยไปรอบหนึ่งคือผมเด็กๆจำได้ว่าเคยไปนะแต่ว่าไม่ได้มีความทรงจำใกล้ชิดกับแพะมากแต่ผมมีโอกาสไปเล่นกับฟาร์มแพะที่ซิปไลน์ที่ผมไปเนี่ยคือผมเพิ่งจะเคยได้ยินชัดๆว่าแพะมันไม่ได้ร้องเหมือนกันนะพี่บวงเคยสังเกตไหมเป็นยังไงมันร้องไงในความทรงจำเราแพะร้องไงพี่บวงถ้าเกิดให้พี่บวงทำเสียงแพะพี่บวงทำเสียงแพะเอาไงแบะแบะอย่างเงี้ยเหรอใช่คือมันก็มีบางตัวนะที่มันร้องแบะแบะอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีอีกหลายตัวเลยพี่บวงที่ว่ามันไม่ได้ร้องแบบนั้นพี่บวงกูเข้าไปกูเจอแพะประมาณแบบ20 ตัวแล้วเขาก็จะเอาพวกอาหารเอามาให้เนี่ยมันก็จ่ายแบบ50 บาท100อะไรเงี้ยแล้วมันมีแพะอยู่ประมาณ4-5 ตัวมันเดินเข้ามาแล้วมันก็ร้องแบบเนี่ยไอ้เชี่ยกูรู้ว่ามันป่วยไอ้สัตว์ว่าให้มึงไม่ได้ร้องแบบนี้ไม่ใช่วะในความทรงจำกูมันต้องร้องแบบไม่ใช่วะแล้วมันก็มีอีกตัวหนึ่งเดินเข้ามาแล้วมันก็ร้องเหมือนกันร้องเนี่ยไอ้เชี่ยเหมือนแบบซาตานอ่ะ What the fuck พี่ผมไม่เคยเห็นนะเวลาแบบสัญลักษณ์ซาตานพวกแบบปีศาจซาตานพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะมีแพะเป็นเหมือนสัตว์ประจำเป็นไม่ได้ไหมเพราะว่ามันร้องแบบนี้เฮียก็อาจจะใช่นะหนักสัตว์ไม่น่ารักผมเลยคิดว่าแบบแพ้มันคือแบบตัวแทนของปีศาจน่าตบหัวมากเลยไอ้แพะเฮียนั่นน่ะแต่ก็ไม่ได้ตบไหมไม่ได้ตบผมไม่ทำร้ายสัตว์โอ้พาไปเล่นซิปไลน์แล้วก็สิ่งที่เป็น the best of the best of the best ของเมืองไทยนอกเสียจากที่จะต้องคอนเฟิร์มอีก10,000 ครั้งว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เรื่องอาหารการกินแม่งโนหนึ่งจริงไอ้เชี่ยของกินแม่งเยอะจัดกูน้ำหนักขึ้นมาประมาณ6 โลพี่บวงอยู่เมืองไทยมาประมาณ10 วันเนี่ยชิกินแบบรุนแรงมากมันสะดวกมากมันอยู่ทุกที่กูอยากกินอีกนิดกูอยากเติมอีกหน่อยตลอดเลยเงี้ยมันก็แบบเสียสุขภาพแล้วครอบครัวแฟนชอบอาหารไทยไหมเขาเคยมาที่กรุงเทพครั้งหนึ่งแล้วเขาไม่ชอบเพราะว่าผมยังไม่รู้เทสเขาผมยังไม่ค่อยสนิทเขามากว่าเขากินประมาณไหนผมก็เลยพาไปแบบเพลนๆกินแบบ MK อะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอไปอยู่ที่นู่นมาเนี่ยเรารู้แล้วว่าเขาลิ้นเขาประมาณไหนเราก็ซึมซับงวดนี้มาก็เลยแพลนเลยว่าพาไปภัตตาคารไทยจีนสไตล์เหมือนที่เราไปนัดเจอประมาณนี้น่าจะชอบอะไรแบบนี้ที่ไปเจอซันนี่ล่าสุดประมาณนั้นนะทรงประมาณนั้นนะโดนลิ้นนี่คือแบบประทับใจมากแล้วก็คือได้รีวิวจากพ่อตามาก็เหมือนเป็นการชื่นชมมาเล็กน้อยแบบเฮ้ยคือที่นู่นเขาเรียกผมว่าเขาไม่ได้เรียกผมว่าบิ๊กเพราะว่าเขาอ่านคำว่าบิ๊กไม่ได้ไม่รู้ผมเคยเล่าให้บุ๋งฟังไหมเขาเรียกผมว่ายังไม่เคยพ่อตาผมเรียกผมว่าปี้ปี้เขาอ่านคำว่าบิ๊กเป็นคำว่าปี้กูไม่รู้ว่าทำไมมาถึงอ่านว่าปี้ไอ้เหี้ยคือบิ๊กมันก็ไม่ได้อ่านยากแต่ตั้งแต่กูเจอเขาครั้งแรกตรงนี้เขาเรียกกูว่าปี้แล้วเพื่อเป็นการเหมือนกับให้เกียรติเนี่ยก็ต้องเติมคำว่าเฉียวมันก็เหมือนกับเฉียวปี้เหมือนกับคำว่าไอ้น้องอะไรมาเนี่ยเขาก็จะตั้งแต่เขาเจอหน้ากูวันแรกจนถึงวันนี้เนี่ยก็คือเขาจะเรียกกูว่าเฉียวปี้อันนี้เป็นชื่อที่เขาเรียกแล้วเขาบอกเลยว่าทริปกรุงเทพนั่นน่ะผมนึกไปในใจแล้วว่าไอ้ที่บอกว่าอาหารไทยอร่อยแม่งก็งันนี่หว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอมาทริปเชียงใหม่เนี่ยผมพาไปกินพยายามเลือกภัตตาคารจีนเนี่ยเรียกว่าโดนใจเรียกว่ามีเปลี่ยนความคิดที่บวกว่าแบบเฮ้ยไอชีวิตที่เชียงใหม่เนี่ยมันก็ไม่แย่นี่หว่าเพราะว่าสิ่งที่เขาเซอร์ไพรส์มากคือค่ากินอยู่
ค่าของชีพ หลังจากที่เจอรถแดงกูไป100 บาทเดินทางทั่วเชียงใหม่แล้วเนี่ยเขาก็ถามรถตู้ด้วยว่าที่พาเราไปเที่ยวเนี่ยรถตู้คันนี้เท่าไหร่10 ที่นั่งคนขับบอกว่าถ้าซื้อแบบว่าเกียร์กระปุกก็แบบ1.1 1.2 แค่นี้ก็ได้แล้วเขาบอกโหเชี่ยรถมันถูกจังวะเพราะว่าที่ไต้หวันเนี่ยรถก็ค่อนข้างแพงแต่ว่าที่แพงมากคือที่ดินพี่บวงเพราะว่าไต้หวันเป็นประเทศเล็กแล้วมันเจริญแล้วนึกภาพออกไหมเขาเดินไปถามคนขับรถว่าเอาอย่างไอ้ตึกแถวเนี่ยโง่ๆอยู่ในเมืองเนี่ยดูแบบอยู่ในซอยลึกๆหน่อยประมาณนี้เท่าไหร่คนขับบอกว่าแบบนี้เหรอ3.5 4 ล้านก็ได้แล้วครับเขาบอกโอ้โหไอ้เชี่ยที่ไต้หวันเนี่ยอันละ20ตอนเนี้ยมึงแบบมึงก็เลยนึกภาพออกเลยพี่บอกว่าคนที่ทำธุรกิจหลากหลายครอบครัวจำนวนมากที่แบบไม่มีเงินก้อนทั้งแบบ30-40แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสจริงจังอะไรแล้วว่ากูต้องอยู่ประเทศนี้เชี่ยบินมาอยู่เชียงใหม่มึงก็อยู่กับเผ่ามึงอะแล้วมึงใช้เงินแบบหาร4ทุกอย่างทุกอย่างแม่งถูกลงอะแฮปปี้ปะล่ะฟังมาทั้งหมดเนี่ยแม่งจับใจความได้อยู่อย่างเดียวก็คือพอตาพี่บิ๊กเรียกพี่บิ๊กว่าเสี่ยวปี้อ่ะไม่ใช่เสี่ยวปี้พี่บวงเฉียวปี้เสี่ยวปี้ก็เฮีย ไม่ใช่เสี่ยวปี้นะ ไม่เหมือนเลยพี่บวงต้องมีลิ้นจีนหน่อยออกสำเนียงซอเสือกับช็อตชิงนะอ๋อเฉียวปี้เฉียวปี้